นี่เราจะต่อรถจากน้ำตกภูสอยดาวไปที่ทำการนะครับ นั่งรถคันนี้ไปนะครับ เดี๋ยวหนูติดกัน นั่น แล้วบอกพี่คนขับยังอ่ะ บอกแล้วผมบอกแล้ว เขาเห็นแล้ว เขาเห็นเราไหมเนี่ย แต่คุณอ่ะผมไม่รู้นะ เอาแล้วเดี๋ยวค่อยไลน์บอกแกก็ได้ส่งมาแล้ว ครับเราออกตัวจากน้ำตกภูสอยดาวไปยังที่ทำการเราจะมาดูว่าใช้เวลาเท่าไหร่นะครับเพราะยังไงสัมภาระเราจะอยู่ที่จุดนั้นนะครับเราก็ต้องไปเคลียร์เอกสารแล้วก็เอาค่ามาทำขยะคืนด้วยนะครับด้วยรถโดยสารนี้วันที่เวียนเปลี่ยนวันที่เลยผ่านรักของมันเราไม่เคยห่างเคียงคู่จิตใกล้ทุกเวลายอมทิ้ง ครับถึงแล้วนะครับใช้เวลาไม่นานยังไงก็ตรงนี้นะครับจะเป็นจุดรวมพลทั้งหมดนะครับทั้งสัมภาระก็ดีระบบเอกสารก็ดีก็ต้องมาสุดท้ายที่ตรงนี้นะครับไปรออยู่หน้าน้ำตกก็เท่านั้นนะครับยังไงก่อนครับลูกพี่ยังไงต้องไปเคลียร์เอกสารก่อนหรือเอาสัมภาระก่อน เชื่อเอกสารก็ตรงนี้ครับสัมภาระก็ตรงนี้ อ๋อโอเคเนี่ยนะครับเราต้องมาเอาสัมภาระมาตรงนี้ ถุงขยะแล้วอยู่ฝากไว้กระเป๋าในตู้อะเดี๋ยวเอาของมันไปได้เอาละสิ โอเคนะครับสวัสดีครับ ขอบคุณนะคะ เปิดได้เปล่าครับถึงแล้วนะครับ